อันนี้คือปืนของเล่นนะครับทุกอย่างเป็นพลาสติกเลยนะฮะผมขนาด1:1นะครับย้ำนะครับเป็นของเล่นนะครับไม่สามารถดัดแปลงแล้วก็ไม่เป็นอันตรายนะครับผมดูนะฮะนี่ครับเวลาหมดแม็กมันก็จะสไลด์ค้างแบบนี้นะฮะแล้วก็กดเซฟนี่เวลาถอดแม็กถ้าสมมติว่าถอดแม็กมันจะรัวๆได้แบบนี้นี่ครับเอาไว้ถ่ายหนังนะครับถ่ายละครที่มีตำรวจแล้วก็มีผู้ร้ายครับ